ครับสวัสดีครับนี่เจอใช่ไหมครับวันนี้นำเสนอทางตรวจเช็คซ่อมสัญญาณดาวเทียมนะครับไอกล่องไอเดียเซตนะครับดีเฮียเขาเปิดสักพักแล้วเป็นเส้นนะครับนี่ซัมซุงตัวใหม่จอโค้งถ้าถามช่างแมวน่าจะเป็นที่ทีวีนะครับเราลองดูสัญญาณดาวเทียมก็ได้นะตัวนี้เป็นไอเดียกดอินโฟตัวนี้ฮะสัญญาณนิ่งนะครับโอเคช่างมาลองดูกล่องในรถมาเทสดูอีกทีก็ได้ครับกันเหนียวว่าเป็นที่กล่องหรือเป็นที่ทีวีเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวลองเอากล่องมาดูเปิดช่องไหนก็เวลามันเป็นเปิดช่องไหนก็เป็นใช่ปะใช่เป็นทุกช่องใช่ครับเดี๋ยวลองเลื่อนดูช่องอื่นตาลายเงี้ยเป็นทุกช่องนะเป็นทุกช่องครับเวลาเป็นจอโค้งนะครับกี่ปีแล้วเนี่ยไม่นานนะนี่ก็ไม่นานนะไม่นานนะซัมซุงจอโค้งเป็นอย่างนี้นะครับโอเคเดี๋ยวจะแมวไปดูกล่องดาวเทียมที่รถมาลองเสียบดูกันเกี่ยวหรือเปล่าต้องรุ่นเดิมมันโอเคครับนี่ก็ดูกล่องที่รถมีนะครับไอเดียซัดเดี๋ยวขอต่อดูกันถ่ายออกนะนี่ไงพวกนี้ก็ได้เนี่ยนั่นไม่เสียบกล่องยังเป็นเลยเฮียนี่เสียบกล่องก็ยังเป็นแสดงว่าไม่เกี่ยวทีวีเสียให้ไงนี่ทดลองรู้เลยใช่นี่ไงนี่ขนาดยังไม่เสียบกล่องนะจะได้รู้สรุปว่าแต่ผมก็ตอนแรกก็คิดอยู่แล้วว่าน่าจะทีวีเสียนี่ทีวีเสียใช่ไหมใช่ครับเปอร์เซ็นต์เยอะใช่ครับตัวจอนะครับนี่ใช้ประกันบริษัทแล้วเดี๋ยวบริษัทบอกเอาอีกเลยเจ้านี้เรือประกันนะมั้งเรือมันจอโค้งมันไม่แน่ใจรับประกันกี่ปีเนี่ยไม่รู้นะถ้าเราซื้อมาก็น่าจะ2 ปีน่าจะได้นะโอเคเปิดแล้วนะครับเหมือนเดิมนะครับโอเคไม่เกี่ยวกับกล่องนะครับก็สรุปว่าเป็นที่ทีวีเสียนะครับไม่เกี่ยวกับกล่อง receiver idea set ไม่ได้เสียนะครับนี่กำลังโหลด OTA อยู่โอเคครับก็ลองดูนะครับเผื่อใครเจอปัญหานะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับประชาชนทั่วไปและช่างเก่าใหม่ในการตรวจเช็คซ่อมสัญญาณกล่องดาวเทียมidea set นะครับก็มีปัญหาที่ทีวีนะครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงานดับไปแล้วเนี่ยมันดับเองเปล่ากล่องดับครับอัพซอฟต์แวร์แล้วก็ดับ